ดูคอนเสิร์ตในโรงหนังมันจะไปสนุกอะไรนี่คือความคิดแรกของผมกับการไปดูคอนเสิร์ต Ado Special Live Shinso in Cinema เมื่อวันก่อนนะครับคือผมไปดูด้วยความไม่คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าก็คิดว่าก็แค่ไปดูคอนเสิร์ตที่เราก็เคยเห็นภาพในคอนเสิร์ตนี้ไปหมดแล้วว่าเขามีอะไรมาบ้างนะก็แค่เอาคอนเสิร์ตมาฉายในโรงหนังไปดูเพื่อฆ่าเวลาอุ่นเครื่องก่อนไปดูคอนเสิร์ตครั้งที่2ของ Ado ในไทยเดือนหน้าเท่านั้นเองนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่านี่ถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์การดูหนังในโรงภาพยนตร์ที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของผมเลยแล้วก็ทำเอาเสียน้ำตาแรงๆในโรงหนังแบบที่ไม่ได้ร้องไห้คาโรงแบบนี้มานานแล้วแม้แต่ตอนดูหนังเศร้าก็ตามนะครับทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นได้วันนี้จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับคอนเสิร์ตในโรงหนังที่ทำเอาน้ำตาท่วม Ado Special Live Shinso in Cinema ผมไปดูที่เชียงใหม่ดีใจ Ado มาหาถึงบ้านสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมีคลิปรีวิวคลิปนี้หรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคอนเสิร์ตเขาก็ผ่านมาตั้งเป็นปีแล้วนะแต่ว่าพอไปดูมามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดนะครับจากการไปรับชมในโรงหนังไทยนะครับจนกลายมาเป็นคลิปนี้แหละหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนครับมีการฉาย Ado Special Live Shinso in Cinema นะครับคอนเสิร์ตใหญ่ของ Ado ซึ่งจัดไปที่สนามกีฬาแห่งชาติเมื่อปีก่อนนะครับโดยจัดในโรงหนัง SF ของไทยหลายที่นะครับคือตอนแรกได้ยินว่าไปกระจุกกันอยู่ที่กรุงเทพนะแต่ว่าไปมาก็ขยายมาต่างจังหวัดอย่างเช่นเชียงใหม่ชลบุรีแล้วก็ขอนแก่นนะครับซึ่งผมไปดูที่เชียงใหม่ครับบ้านเกิดไม่ต้องไปไหนไกลก่อนจะไปรีวิวตัวคอนนี้แบบเต็มๆก็ขอพูดถึงบรรยากาศของงานคร่าวๆกันก่อนนะครับรวมถึงการบ่นเล็กน้อยนะผมไปดูที่เชียงใหม่ครับแน่นอนว่าอันนี้ซื้อเองครับเพราะว่าเขาจัดกิจกรรมอะไรต่างๆแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะความประทมก็คือซื้อที่เชียงใหม่เนี่ยนอกจากฉายแค่รอบเดียวแล้วยังค่อนข้างเงียบเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาดูนะครับคนมามากกว่าที่ผมคิดแต่ตัวงานคือไม่ได้มีโปสเตอร์ไม่มีจอไม่มีป้ายอะไรข้างนอกก็โอเคเข้าใจแหละแต่ผมว่าควรจะมีอะไรที่บอกซะหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับควรจะมีการบอกว่าหลังจากซื้อตั๋วแล้วควรไปรับของที่ระลึก3อย่างเนี่ยก็เป็นโปสเตอร์ใบใหญ่นะครับแล้วก็การ์ดอันนี้รวมถึงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรติ๊กเก็ตมั้งซึ่งข้างหลังก็จะมีแบบลิสต์เพลงอะไรต่างๆของคอนเสิร์ตครั้งนี้แทบทั้งหมดเลยซึ่งผมกล้าบอกเลยว่าในโรงที่เชียงใหม่ในรอบนี้รอบเดียวนี้นะครับคนน่าจะประมาณ 70% คือไม่รู้ว่ามีให้คือเราต้องไปรับตรงเคาน์เตอร์พนักงานที่ไม่มีสัญลักษณ์หรือว่าอะไรบอกไว้เลยนะขนาดผมที่รู้ก่อนว่ามันมีไปเดินหาก็ยังหาไม่เจอนะครับตอนแรกเลยต้องไปถามเจ้าหน้าที่เขาว่าต้องไปเอาตรงไหนพอได้ของมาเดินไปที่หน้าโรงหนังก็มีน้องๆหลายคนมาถามว่าเฮ้ยโปสเตอร์พี่ได้มายังไงบางคนถึงขั้นถามว่าพี่ปริ้นมาเองเหรอครับโอ้โหดังนั้นก่อนเข้าโรงผมก็เลยไปยืนถือโปสเตอร์เนี่ยอยู่หน้าโรงเป็นมาสคอตให้อยู่พักหนึ่งนะคือบอกว่าใครยังไม่ได้ให้รีบไปเอานะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมหรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครมาแล้วไม่ได้ของเนี่ยน่าจะเสียดายมากๆเลยซึ่งก็มีน้องหลายคนที่มาเห็นแล้วก็บางคนวิ่งออกไปเอาตอนนั้นเลยการที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีการแจกของเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเข้าใจได้เลยก็คือน้องๆเขาตั้งใจซื้อบัตรราคา350เพื่อมาดูอาโดกันจริงๆโดยไม่ได้สนใจว่าจะมีของหรือว่าอะไรแจกหรือไม่ซึ่งราคา350ในการดูหนังสำหรับในกรุงเทพอาจจะถือว่าเป็นราคาตั๋วหนังปกตินะครับแต่ว่าในเชียงใหม่เนี่ยถือว่าแพงเลยทีเดียวนะครับอย่างเมย่าเนี่ยถ้าดูหนังรอบเช้าค่าตั๋วแค่80 บาทเท่านั้นเองครับตั๋วใหม่ก็ราคาแบบ100 กว่าบาทดังนั้นตั๋วอาโด350เนี่ยถือว่าค่อนข้างราคาโหดเลยนะครับแต่ว่าคนก็ยังมากันเยอะกว่าที่คิดเรียกว่าตั้งใจมาเพื่อดูอาโดจริงๆแล้วการดูคอนเสิร์ตในโรงหนังนั้นมันเป็นยังไงกันบ้างเอาจริงถ้าเป็นแฟนศิลปินเกาหลีเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับการดูคอนเสิร์ตในโรงกันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับศิลปินญี่ปุ่นในไทยเนี่ยไม่ค่อยมาฉายในโรงหนังประเทศไทยมากนักนะและสำหรับผมนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับการดูคอนเสิร์ตในโรงหนังประเทศไทยนะครับตอนแรกก็คิดว่าต้องเตรียมตัวยังไงเอาแท่งไฟไปดีไหมร้องตามได้ไหมลุกขึ้นเต้นได้ไหมนึกฟิลโรงหนังอินเดียครับก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ว่าที่เชียงใหม่ก็คือนั่งกันเงียบนะครับแต่ว่ารู้เลยว่าแต่ละคนแอบลุ้นอยากชูไม้อยากชูมืออยากตะโกนแต่ว่าแบบทุกคนอั้นไว้เก็บอาการไว้นะครับก็ทำให้ได้บรรยากาศการนั่งชมคอนเสิร์ตแบบค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะสบายๆกันนะครับคอนเสิร์ตคราวนี้ที่นำมาฉายในโรงมีการโปรโมทจากทาง SF ว่าเป็นนักร้องอุไตเตะระดับตำนานเลยนะเอาจริงตอนแรกก็รู้สึกขัดๆนิดนึงเพราะอาโดเพิ่งอายุ20กว่าไง22เองนะครับเรียกว่าเป็นระดับตำนานแล้วเหรอแต่ว่าถ้าเกิดดูจากสิ่งที่น้องเขาทำมาจนถึงตอนนี้น้องก็น่าจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในอุไตเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในระดับเวอร์ไวด์นะครับดังนั้นถ้าจะให้คำว่าเป็นตำนานตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละนะคอนเสิร์ตคราวนี้ครับเป็นภาพบันทึกคอนเสิร์ตในช่วงปลายเมษายนปี2024ผ่านมาประมาณ1 ปีนะ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงในตำนานเพราะว่าอาโดะนั้นเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกที่ได้ขึ้นแสดงที่สนามกีฬาแห่งชาติและมีผู้ชมทั้ง2วันรวมกันมากกว่า 140,000 คนนะครับเป็นช่วงเวลาหลังจากวิชทัวร์ของเธอจบลงนะครับวิชทัวร์ก็คือทัวร์ในต่างประเทศที่มาเมืองไทยเป็นประเทศแรกในคราวก่อนนั่นเองนะครับเรียกว่าไม่ต้องพักเลยครับกลับจากต่างประเทศมาก็มาลุยในประเทศเลยนะครับโดยเวอร์ชันที่นำมาฉายในโรงหนังนั้นเธอบอกด้วยเสียงเท่ๆของเธอก่อนจะเริ่มนี่เป็นเวอร์ชันที่ถูกปรับแต่งมาให้เหมาะกับโรงภาพยนตร์มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับลิสต์เพลงคราวนี้ก็มีมากถึง26เพลงนะครับโอ้โหเยอะจริงๆอ่ะอยู่ในลิสต์อันนี้นะครับรวมเวลาที่นั่งดูทั้งหมดก็ราวๆ2 ชั่วโมงกว่าๆอั้นฉี่กันแทบลั่นเหมือนกันนะที่แปลกก็คือมันเป็นคอนเสิร์ตที่มีการอังกอร์ยาวมากนะครับถึง7เพลงเป็นอังกอร์ที่เรียกว่าโอ้โหมากจริงๆครับซึ่งสำหรับผมที่ได้ติดตามข่าวเรื่องของคอนเสิร์ตนี้มาตลอดก็เรียกว่าไม่ได้เหลืออะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะแต่น้องๆที่มากันในวันนั้นเนี่ยก็ดูมีความสุขกับการได้เห็นเซอร์ไพรส์บนเวทีจริงๆแต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวคอนเสิร์ตซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยผ่านมานานกว่าปีหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นคลิปนี้จะขอพูดถึงจะเรียกว่าสปอยได้ไหมนะเพราะว่าจริงๆรายชื่อทุกอย่างเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะขออนุญาตพูดถึงทั้งหมดเลยสปอยทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปหาดูเองทีหลังตรงจุดนี้ก็เรียกว่าสามารถปิดคลิปไปก่อนได้นะครับให้โอกาสครับนับหลังจากนี้1 2 3โอเคนะครับใครที่ยังอยู่กับผมต่อหลังจากนี้ก็คือเราพร้อมจะพูดคุยทุกสิ่งทุกอย่างกันไปด้วยกันนะครับคอนเสิร์ตคราวนี้ครับเปิดมาด้วยเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธออย่างอุเซเอวะนะครับแล้วก็เดือดกันต่อกับทอสมิวสิก้าเลยคือสิ่งที่ผมเห็นก็คือพลังเสียงของอาโดะที่เดิมก็น่าทึ่งอยู่แล้วนะพอเห็นมาร้อง2เพลงบ้าพลังที่ต่อกันน่ะก็อึ้งไปเหมือนกันนะเสียงเธอแบบเอาอยู่มากแต่ว่าพอจบ2เพลงนี้ก็เรียกว่าได้พักนิดนึงครับไม่ได้พักเสียงแต่ว่าพักร่างครับเพราะว่าเธอนั้นลงไปนอนร้องเพลง Lucky Boruto นะครับแล้วก็ยิงยาวแบบ non stop ทั้งเพลงใหม่เพลงเก่าแบบจัดเต็มมากๆจนมาถึงเซอร์ไพรส์แรกนะครับในเพลงโปรดของผมอย่าง Aien no Akuruhi นะครับจริงๆตอนแรกผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนักร้องผู้ไม่เปิดเผยหน้าอย่างเธอถึงเลือกแสดงสดในสนามกีฬาแห่งชาติซึ่งเป็นกลางแจ้งอ่ะซึ่งมันน่าจะควบคุมอะไรหลายอย่างได้ยากกว่าแต่พอดูการโชว์ของเพลงนี้ก็เข้าใจได้เลยว่ามันเป็นโชว์ที่เธอใช้เวทีได้อย่างคุ้มค่าทุกๆพื้นที่ทุกตารางนิ้วและแม้แต่ท้องฟ้าสีดำมืดของสนามกีฬานั้นก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเวทีการแสดงของเธอด้วยนะครับพลุมีโดรนบินแบบเรียกว่าพอเห็นปุ๊บมันนึกถึงสเกลแบบพิธีเปิดโอลิมปิกอะครับเป็นสเกลระดับนั้นเลยนะพอเห็นฉากโดรนบนท้องฟ้าแล้วก็มีดนตรีของเพลงเธออยู่เนี่ยโอ้โหมันคือหนึ่งในไฮไลท์ของคอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับก่อนที่จะไปต่อกันแบบยาวๆนะครับซึ่งพอดูแบบนอนสต็อปไปมากๆเนี่ยด้วยความยาวที่มันค่อนข้างมากในช่วงหลังๆผมก็มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆนิดนึงคือคอนมันยาวนะครับและ energy ของเธอเนี่ยเต็มทุกเพลงแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นเต้นได้ครับก็เลยแบบรู้สึกแบบตัวเองเหนื่อยๆนิดนึงคือไม่ใช่อาโดะเหนื่อยนะเธอยังบ้าพลังแบบเต็มร้อยแต่ว่าคนเหนื่อยคือคนดูเพราะว่าเราไม่สามารถลุกขึ้นเต้นได้ตอนนั้นก็เริ่มเป็นช่วงที่แบบนั่งพิงเบาะแล้วก็ฟังไปชิวๆแล้วนะครับแต่ว่าก็มาหลังเด้งจากเบาะอีกครั้งตอนเพลงอิบาระ4เพลงสุดท้ายก่อนอังกอร์ดังขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้อาโดะเขาแสดงอยู่ในกรงแบบที่เราคุ้นเคยใช่ไหมแต่ว่าในเพลงอิบาระเนี่ยเธอออกมาจากกรงครับแล้วก็มีการเคลื่อนที่ขยับก่อนจะต่อด้วยเพลงเด็ดของเธออย่างโชว์ที่เธอเรียกว่าวิ่งซ้ายขวาของเวทีเลยทีเดียวนะแม้จะได้เห็นเพียงเงาแต่ว่าก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับอีกอย่างก็คือลุ้นไม่ได้ลุ้นว่าคนจะเห็นหน้าเธอหรอกกังวลกลัวว่าเธอจะสะดุดเพราะเวทีค่อนข้างมืดนะก็เห็นมีช่วงที่เธอแบบก็พยายามมองพื้นอยู่เหมือนกันนะครับก่อนที่หลังจากนั้นก็จะมีช่วง MC ครับที่อาโดะจะได้ออกมาพูดคุยครั้งแรกซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะความทรงจำของผมอาจจะสลับช่วงกันไปบ้างแต่ว่าในช่วงแรกเท่าที่ผมจำได้เธอพูดถึงเรื่องที่ไปเวิลด์ทัวร์อะไรต่างๆแล้วก็เธอนั้นอยากจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างญี่ปุ่นกับโลกใบนี้นะครับเธอบอกว่าเธอนั้นรักวัฒนธรรมวัวคารอยกับอุไตเตะมากก่อนที่หลังจากพูดอย่างเต็มอิ่มแล้วก็จะจัดเต็มกับเพลงอย่างชินจิไดซึ่งยิ่งใหญ่มากครับยิงพลุปิดท้ายเป็นเพลงสุดท้ายแบบไม่ท้ายจริงนะครับเพราะว่ามีอังกอร์ต่อแบบจัดเต็มและยิ่งใหญ่มากครับเปิดฉากอังกอร์มาด้วยลุงทาคาฮิโร่มัตสึโมโตะครับวงบีสนั่นเองคือมาโซโล่กีตาร์โชว์อันนี้ผมแบบขนลุกไปเลยเพราะสำเนียงกีตาร์ของลุงเนี่ยโหได้ยินปุ๊บก็รู้ว่าใครครับยัง
ไม่ต้องเห็นเลยว่าอะไรแต่ว่าแบบได้ยินแค่เสียงกีตาร์ก็รู้แล้วว่าใครนะครับก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับอาโดะที่มาดูในโรงวันนี้นะก็เป็นเด็กๆรุ่นใหม่ซะเป็นส่วนมากดังนั้นเด็กๆไทยเนี่ยอาจจะไม่รู้จักตำนานคนนี้ก็เป็นได้นะคือคนญี่ปุ่นเขารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าเด็กๆไทยเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าลุงคนนี้คือใครนะครับก็มีไอ้แก่อย่างผมเนี่ยแหละครับนั่งขนลุกนะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะมาเล่นร่วมกันอีกในเพลงโปรดของหลายๆคนอย่าง Dignityซึ่งพอมีกีตาร์ของลุงเขาอยู่ในเพลงเนี่ยโอ้โหมันทรงพลังมากๆจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็มีการแนะนำสมาชิกในวงซัพพอร์ตนะครับมือกีตาร์อย่างคุณโคเคนได้รับเสียงกรี๊ดจากสาวๆดังมากที่สุดเลยแต่หนึ่งในคนที่ผมว่าดูมันที่สุดบนเวทีมาตั้งแต่วิชทัวร์ที่ไทยรอบก่อนแล้วก็คือคุณซาระครับมือคีย์บอร์ดซึ่งเหมือนแกไปโดนอะไรมาสักอย่างก็เลยแบบเหมือนมาเต้นอยู่ในผับตลอดเวลาน่ะไม่รู้ว่ากดโน้ตตรงได้ยังไงนะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เหมือนมาเล่นสนุกมากกว่ามาเล่นโชว์นะครับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์หลังจากนั้นก็คืออาโดะขึ้นรถแห่พบปะกับประชาชนครับอีรถแห่ที่ว่านี้ก็หน้าตาเหมือนกับหุ่นแมวเสิร์ฟอาหารนะครับในร้านอ่ะซึ่งเธอก็ร้องเพลงอยู่ในหุ่นแมวนั้นเจ้าหุ่นแมวเสิร์ฟอาหารนั้นก็แบบเปลี่ยนสีได้อะไรต่างๆแต่ว่าในกรงก็มืดนะครับจนมาสู่ช่วงไฮไลท์ที่ในโรงวันนั้นฮือฮากันมากนะครับเท่าที่ผมรู้สึกได้ก็คือหลังจากช่วง MC เล็กๆที่อาโดะออกมาพูดถึงเรื่องความสำคัญของวัฒนธรรมวัวคลอยกับอูไตเตะเอาจริงก็ซ้ำกับช่วงแรกนิดนึงนะก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมพูดแบบสปีดซ้ำกันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับเธอก็ออกมาร้องเพลงกับคนที่ทุกคนรู้จักกันดีครับฮัตสึเนะมิคุครับกับเพลงซากุระบิโยริแล้วก็ไทม์แมชชีนนะครับตรงนี้ผมสัมผัสได้เลยว่าเสียงของอาโดะเนี่ยเริ่มเสียอาการครับมีความแบบสั่นเครือเจือน้ำตาแล้วนะครับการที่เด็กวัย20กว่าคนนึงได้ออกมาเต้นกับฮัตสึเนะมิคุที่เธอรักบนเวทีมันเป็นอะไรที่น่าปลื้มมากๆอยู่แล้วครับตอนนั้นคนดูก็เรียกว่าน้ำตาปลื้มปริ่มกันไปแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับโดยเฉพาะผู้ชายตัวควายอย่างผมเนี่ยมันน้ำตาแตกกับสปีช MC สุดท้ายของอาโดะที่เธอออกมาพูดถึงความโดดเดี่ยวของตัวเธอการที่เธอเป็นลูกคนเดียวการรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเรียนก็ไม่เก่งนะครับเธอรู้สึกว่าตัวเธอเองนั้นไร้ค่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะครับพื้นที่ของเธอที่เธอรู้สึกปลอดภัยก็คือโลกออนไลน์เพียงเท่านั้นแต่ว่าเธอก็บอกเล่าถึงความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับการถูกดูถูกอะไรต่างๆนานาจากคนที่ไม่ได้รู้จักเธออย่างแท้จริงทำให้เธอนั้นรู้สึกเกลียดตัวเองไม่ชอบตัวเองแต่ว่าเธอผู้นี้ก็แค่ชอบร้องเพลงครับยังมีเสียงเพลงที่ยังคงนำพาเธอมาได้จนถึงจุดนี้ในตอนนี้เธอก็รู้สึกว่าเธอชอบตัวเองขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าเสียงเพลงของเธอนั้นจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้บ้างนี่ก็คือสรุปมาจากความทรงจำของผมนะแต่ว่าสปีชจริงของเธอตอนนั้นคือมันโคตรเจ๋งนะครับคือฟังแล้วแม่งนั่งร้องไห้เป็นหมาหงอยเลยนะครับการได้ดูสิ่งนี้ในโรงก็ทำให้เรามีเวลาย่อยกับมันได้อ่านซับไตเติลอะไรเงี้ยแปลให้เราเข้าใจได้นะครับการมาไทยเธอคงไม่สามารถจะพูดแบบจัดเต็มแบบนี้ได้ด้วยภาษาญี่ปุ่นซึ่งเป็นภาษาถนัดของเธอนะครับดังนั้นนี่น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้สัมผัสกับสปีชของเธอแบบเต็มๆจริงๆซึ่งถ้าใครยังจำได้ครับสิ่งที่เธอพูดเอาไว้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้คล้ายๆกับที่เธอเคยพูดเอาไว้ในคลิปของผมคำถามที่ผมถามเธอว่าถ้าถูกคอมเมนต์ร้ายๆคอยบั่นทอนกำลังใจเธอจะทำอย่างไรซึ่งในตอนนั้นเธอก็บอกว่าอย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณสิ่งที่ผมได้รับจากอาโดะในวันนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผมยึดถืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้เวลาที่เจอคอมเมนต์แย่ๆใน YouTube ที่มันคอยบั่นทอนกำลังใจเรียกว่าคำพูดของเธอก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับผมมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ดีใจครับที่วันนี้อาโดะนั้นเริ่มรักตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนที่ได้ยินเธอพูดว่าเธอเป็นคนที่ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแล้วก็ไร้ค่าอยากจะตะโกนสวนขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยแล้วก็คิดในใจว่าถ้าอย่างอาโดะไม่มีความสามารถเนี่ยผมคงเป็นแค่ขยะเปียกที่ลอยน้ำไปลอยน้ำมาแล้วนะครับแต่จริงๆอาโดะเขาก็สอนให้เรารู้จักรักตัวเองนะคือเราอาจจะไม่มีความสามารถไม่ได้หน้าตาดีมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาฉุดรั้งเราจากความฝันของเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับวันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวจนต้องออกมาทำคลิปนี้อดรนทนไม่ไหวจริงๆนะครับก่อนที่เธอจะปิดท้ายด้วยเพลงที่เหมาะสมมากๆครับเพลงสิ่งลึกลับที่เรียกว่าหัวใจครับโคโคโรโตอิยุนะโนะฟุคาไคนะครับซึ่งเป็นการปิดฉากคอนเสิร์ตได้อย่างสมบูรณ์มากๆในสนามกีฬาวันนั้นคือเห็นคนที่มาดูปาดน้ำตากันยกใหญ่นะครับสภาพเราในโรงก็ไม่ต่างกันครับแม้มันจะผ่านมา1 ปีแม้เราจะรับรู้ว่าในคอนเสิร์ตมีอะไรบ้างแต่ก็ยังน้ำตาไหลอยู่ดีกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการยิงพลุสุดยิ่งใหญ่อีก1ชุดนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมากกว่าเวอร์ชันที่ผมเคยเห็นมาก็คือมีเอ็นเครดิตที่มีภาพไทม์แลปของการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้เห็นความเหน็ดเหนื่อยของทีมงานทุกคนในการจัดคอนเสิร์ตเจ๋งๆแบบนี้ออกมามันก็เลยทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอาโดะไม่ใช่เพียงแค่เงาที่อยู่ในกรงคนนั้นคนเดียวแต่ว่าอาโดะเนี่ยคือทุกคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้อาโดะกลายเป็นอาโดะได้อย่างตอนนี้ต่างหากนะครับสำหรับผมเรื่องเสียงต่างๆในโรงหนังวันนี้ผมไม่ได้คาดหวังความเพอร์เฟกต์จากโรงหนังเมย่าเท่าไหร่แต่ว่าก็พบว่าทำได้ดีกว่าที่คิดนะการมิกซ์เสียงหรืออะไรต่างๆที่เขาบอกว่าทำมาเพื่อโรงหนังโดยเฉพาะนั้นมันสามารถสื่อถึงเราได้จริงๆนะครับแต่ละคนที่ออกโรงมาก็น่าจะได้รับความรู้สึกแบบเดียวกันบางคนก็มาคุยกับผมว่าเฮ้ยไม่ได้รู้สึกชอบอาโดะอะไรมาขนาดนั้นก่อนหน้านี้แต่ว่าพอได้มาดูวันนี้ก็รู้สึกรักเธอขึ้นมาเลยนะครับบทสรุปของการดูหนังในโรงคราวนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าคอนมันดีด้วยครับแล้วก็แม้เราอาจจะไม่ได้ใช้ความได้เปรียบจากจอใหญ่ในการซูมหน้าศิลปินชัดๆแบบศิลปินอื่นเพราะว่านี่คืออาโดะนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เต็มอิ่มไม่มากไปไม่น้อยไปตอนลุกนี่คือปวดหลังมากครับกลับมาบ้านยังปวดคอปวดหลังอยู่เลยนะครับจากเดิมที่คิดว่าจะแค่มาดูคอนเสิร์ตนี่ขำๆอุ่นเครื่องก่อนดูคอนเสิร์ตจริงแต่ปรากฏว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตขำๆเลยครับน้ำตาท่วมจอขนาดนี้และแน่นอนว่าผมคาดหวังกับคอนเสิร์ตที่ไทยคราวนี้มากๆว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกไหมนะดังนั้นถ้าใครไปก็พบกันที่คอนเสิร์ตนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดถึงอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงสิ่งลึกลับที่เรียกว่าหัวใจโกโฮโรโตอิวนาโนะฟุกะไคเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตครั้งนี้นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าเราจะตัดสินอารมณ์ต่างๆได้อย่างไรแล้วเราจะรับรู้ความรู้สึกของตัวเองได้อย่างไรมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ทำให้ชีพจรนั้นเต้นแรงขณะที่แก้ไขสิ่งที่ทำผิดพลาดลงไปจะเป็นความสุขหรือความสบายใจอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่าฉันนั้นไม่สนใจที่จะใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสียใจอีกแล้วบอกฉันทีเถอะนะว่าไอ้โรคที่ทำให้ฉันร้องไห้อยู่แบบนี้มันเป็นเพราะอะไรกันแน่สำหรับวันนี้บายบายชีวิตของเราพอใจ